สิยังวิหารติอิสิปตเนมิขทาเยตาระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปาปชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปตุชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโคอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมัยยะอภิญญายสัมพุทธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมัยยะอภิญญายสัมพุทธายนิพพานายสังวัตติอะยเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคสัยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมัยยะอภิญญายสัมพุทธายนิพพานายสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนาลปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตาตระตาตราภินันทินีสัยยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายาเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสสะโคโมติอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคสัยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอ
นุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปปาทิญาณังอุทธปปาทิปัญญาอุทธปปาทิวิชชาอุทธปปาทิอาโลโกอุทธปปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปปาทิญาณังอุทธปปาทิปัญญาอุทธปปาทิวิชชาอุทธปปาทิอาโลโกอุทธปปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปปาทิญาณังอุทธปปาทิปัญญาอุทธปปาทิวิชชาอุทธปปาทิอาโลโกอุทธปปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปปาทิญาณังอุทธปปาทิปัญญาอุทธปปาทิวิชชาอุทธปปาทิอาโลโกอุทธปปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปปาทิญาณังอุทธปปาทิปัญญาอุทธปปาทิวิชชาอุทธปปาทิอาโลโกอุทธปปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปปาทิญาณังอุทธปปาทิปัญญาอุทธปปาทิวิชชาอุทธปปาทิอาโลโกอุทธปปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปปาทิญาณังอุทธปปาทิปัญญาอุทธปปาทิวิชชาอุทธปปาทิอาโลโกอุทธปปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปปาทิญาณังอุทธปปาทิปัญญาอุทธปปาทิวิชชาอุทธปปาทิอาโลโกอุทธปปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปปาทิญาณังอุทธปปาทิปัญญาอุทธปปาทิวิชชาอุทธปปาทิอาโลโกอุทธปปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปปาทิญาณังอุทธปปาทิปัญญาอุทธปปาทิวิชชาอุทธปปาทิอาโลโกอุทธปปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเม
สุจักขุงอุทธัปปาทิญาณังอุทธัปปาทิปัญญาอุทธัปปาทิวิชชาอุทธัปปาทิอาโลโกอุทธัปปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธัปปาทิญาณังอุทธัปปาทิปัญญาอุทธัปปาทิวิชชาอุทธัปปาทิอาโลโกอุทธัปปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสายานุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพราหมณิยาปชายสเทวมนุสายานุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสสนังอุทธัปปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาติธานิปุณาภโวติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมิงจะปนวัยยากรณาสมิงพันยมาเนอายาสมโตโกนทัญญาสวิรชังวิตมลังธรรมจากขุงอุทธัปปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจากเกภูมิมาเทวาสาธรรมโนสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตรังธรรมจากกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติภูมานังเอวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตมโนสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัตมโนสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัตมโนสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัตมโนสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานัง
สุตวะปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัตตมโนสเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวะพรหมกายิกาเทวาสัตตมโนสเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสัมมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะ นะเตนะโมโหเตนะยาวะพรหมโลกาสัตโตอาภูคาจิอายัญจะทัสสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอาปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตถโคภควาอุทานังอุทานเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติติทังอายสมโตโกนทันยาสอัญญาโกนทันโยตเววนามังอาโหสิติเอวเมสุตังเอกังสมัยยังภควาปาราณสียังวิหารติสิปตเนมิคทาเยตาตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปาปชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปตุชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโคอันเตอนุปคัมมมาชิมมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมัยยะอภิญญายสัมพุทธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมัยยะอภิญญายสัมพุทธายนิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคสัยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาส
ติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมัยอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโคปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยัมปิชังนลปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโคปนภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตาตระตาตราพินันทินีสัยยติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายาเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสสะโคโมติอนาลโยอิทังโคปนภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคสัยยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตัง
โขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญ
ญจปนเมทัสสนังอุทปาทิอากุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาติธานิปุนาภโวติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมิงจะปนวัยยาการณาสมิงพันยมาเนอายาสมโตโกนทัญญาสวิรชังวิตมลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภูมิมาเทวาสัทธมโนสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติภูมานังเอวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมโนสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมโนสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมโนสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมโนสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมโนสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติอิติหเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพระมโลกาสัตโตอาภูคาจิอายัญจะทัสสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอาปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทานเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติติทังอายสัมมโตโกนทันยาสอัญญาโกนทันโยตเววนามังอาโหสิติ
นังเทวานังสัตตังสุตวะพระมกายิกาเทวาสัตตมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสัมมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติอิติหเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพระมโลกาสัตโตอาภูคาจิอายัญจัตสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอาปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทานเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติติทังอายสัมมโตโกนทันยาสอัญญาโกนทันโยตเววนามังอาโหสิติขณะนี้ท่านประธานสงฆ์คือพระวิเทศธรรมาภรณ์และคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้วเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบกราบกราบเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบกราบกราบขออาราธนาคณะสงฆ์และเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโดยพร้อมเพรียงกันนะครับเอวเมสุตังเอกังสมัยยังภควาภาราณสิยังวิหารติสิปตเนมิขทาเยตาระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตปาปชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปตุชนิโกอริโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโคอันเตอนุปคัมมมาชิมมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมัยยะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมัยยะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอ
อัตถังคิโกมาโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโคปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนลปฏิตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโคปนภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตาตระตาตราภินันทินีสัยยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายาเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสสะโคโมติอนาลโยอิทังโคปนภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโขปนิทัง
ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการัง
ยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสายานุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจปนเมทัสสนังอุทปปาทิอากุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาติธานิปุนาภโวติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมิงจะปนวัยยาการณาสมิงพันยมาเนอายาสมโตโกนทัญญาสวิรชังวิตมลังธรรมจักขุงอุทปปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติภวัติเตจะภควตาธรรมจักเกภูมิมาเทวาสัทธมโนสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติ ภูมานังเอวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมโนสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมโนสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมโนสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมโนสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมโนสาเวสุงปรนิมมิตสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติอิติหเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพรหมโลกาสัตโตอาภูคาจิอายัญจะทัสสะหัสสีโลกธาตุสัมกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอาปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก
ปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทานเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติติทางอายสมโตโกนทันยาสอัญญาโกนทันโยตเววนามังอาโหสิติต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงถนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายหลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆคราวนี้เราก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานั้นน่ะปราศจากอวัยวะไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้นสมมุติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายๆท่อแก้วท่อเพชรใสๆสมมติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายๆท่อแก้วท่อเพชรใสๆคราวนี้เราก็นึกทบทวนสิ่งที่ได้แนะนำเอาไว้นะว่าถ้าจิตหยาบนั้นให้ตรึกถ้าจิตละเอียดก็ให้แตะมีแต่ตรึกกับแตะตรึกคืออะไรตรึกก็คือการนึกถึงภาพดวงแก้วใสๆละแก้วใสๆอย่างสบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยนะสมมติเราถนัดนึกดวงแก้วก็นึกดวงแก้วถนัดนึกองค์พระก็นึกองค์พระหรือนอกเหนือจากนี้เนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเห็นจนเจนตานึกถึงสิ่งนั้นเอาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7นึกอย่างสบายๆนี่แหละเรียกว่าตรึกให้ใจของเรานะมีหลักยึดจะได้ไม่ซัดสายไปคิดเรื่องอื่นเพราะใจของเราเนี่ยมันก็เหมือนกับม้าพยศ
ดิ้นรนที่จะวิ่งไปตามอำเภอใจของตัวเพราะฉะนั้นวิธีปราบมาพยศวิธีหนึ่งก็คือผูกเอาไว้กับหลักไปไหนไม่ได้พอมันเหนื่อยมันหมดแรงเข้ามันก็หมอบอยู่ตรงนั้นแหละใจก็เหมือนกันที่แวบไปแวบมาคิดไปในเรื่องราวต่างๆเอามาผูกไว้กับหลักอย่างสบายๆผูกไว้โดยการนึกจะนึกเป็นภาพก็ได้ไม่เป็นภาพก็ไม่เป็นไรถ้าเรามั่นใจว่าไม่นึกเป็นภาพเพราะใจไม่ฟุ้งแต่นี่สำหรับคนใจฟุ้งเนี่ยต้องมีหลักยึดควรจะเป็นภาพแล้วก็มีเสียงประกอบคือคำภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไปภาวนาไปจนกว่าใจจะหยุดจะนิ่งซึ่งจะต้องใช้ทุกอริยบทนั่งนอนยืนเดินเป็นต้นตรึกไว้เรื่อยนั่งตรึกยืนตึกเดินตึกนอนตึกวิ่งเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายก็ตรึกไปด้วยใหม่ๆมันก็นึกใหม่ออกก็ทำความรู้สึกว่ามีอยู่ภายในพอต่อไปก็ค่อยๆนึกได้โลลางๆก็ตรึกไปเรื่อยๆผูกใจเอาไว้ทำอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าหมื่นครั้งแสนครั้งล้านครั้งก็ตรึกไปเรื่อยๆควบคู่กับภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไปพอใจมันหยุดนิ่งถูกส่วนเข้ามันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเองจะมีอาการเหมือนกับเราลืมคำภาวนาไปแต่ว่าใจไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นหรือเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไปอยากรักษาใจให้หยุดนิ่งๆอยู่ที่ดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆถ้ามีอาการหรือรู้สึกอย่างนี้ก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ให้หยุดใจไปที่กลางดวงใสๆหรือองค์พระใสๆเรื่อยไปเลยไม่ช้าใจก็จะถูกส่วนไปเองพอถูกส่วนมันก็จะตกศูนย์วุบลงไปที่ฐานที่6ซึ่งห่างกันอยู่แค่2 นิ้วมืออยู่ในกลางท้องของเราในระดับเดียวกับสะดือก็จะไปยกดวงธรรมโดยใจไอ้ลอยขึ้นมาที่ฐานที่7ภาพที่เห็นก็จะเห็นเป็นดวงลอยขึ้นมาจากฐานที่6แล้วก็มาหยุดนิ่งอยู่ที่ฐานที่7เป็นดวงใสๆดวงนี้เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรคแปลว่าเบื้องต้นที่จะไปสู่อายตนะนิพพานเมื่อดวงธรรมดวงนี้เกิดขึ้นนั่นแหละแปลว่าใจเราละเอียดแล้วนับจากดวงธรรมนี้ไปนะเป็นต้นไปให้แตะใจไปเบาๆแค่ละแตะเบาๆดวงธรรมก็จะขยายกว้างออกไปเลยและจะเข้าไปสู่ข้างในตรงจุดกึ่งกลางใสๆเล็กๆเท่ากับปลายเข็มหรือเท่ากับดวงดาวในอากาศแตะใจเรื่อยไปเลยแตะไปเบาๆมันก็จะเข้าไปเองนะจนกระทั่งเห็นกายในกายองค์พระในองค์พระเพราะฉะนั้นอย่าไปตรึกละเอียดให้แตะ
เนี่ยจำสองคำเอาไว้ อย่าไปตรึกละเอียดให้แตะและตอนตรึกนี่ต้องให้มีสติสบายสม่ำเสมอสติสบายสม่ำเสมอเดี๋ยวมันจะหยุดเองถูกส่วนไปเองนี่ทำอย่างนี้นะจ๊ะทีนี้แม้จะตรึกก็ตามเนี่ยเราก็ต้องฉลาดในการตรึกให้สังเกตอย่างนี้ปกติเนี่ยเราเนี่ยจะทำงานอะไรหรือจะเล่นอะไรก็ตามจะทำงานจะเล่นกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันจะต้องเกิดฉันทะขึ้นมาซะก่อนคือมีความพึงพอใจมีความสุขสนุกกับการเล่นนั้นเอาแค่อบายมุขเนี่ยสมมุติเราเล่นไพ่นั่งมันได้ทั้งวันทั้งคืนบางทีห้องน้ำก็ไม่เข้าข้าวก็ไม่กินนั่งเป็นชั่วโมงเหมือนก้นติดกาวอย่างดีไว้กับพื้นนั่นแหละมันมีได้มีเสียมีลุ้นเพราะฉะนั้นก็ระทึกใจได้ก็ลิงโลดใจเสียก็เสียดายทรัพย์เอาก็ต้องว่ากันไม่ได้เสียได้เสียได้เสียสรุปตอนสุดท้ายเสียแต่แล้วก็เพลินกับมันนะมีความพึงพอใจเพราะว่ามีลุ้นมีได้มีเสียแต่ตอนสุดท้ายหายนะเพราะว่ามีลุ้นมีได้มีเสียเนี่ยเราเกิดความพึงพอใจจึงไม่เบื่อจะเล่นกอล์ฟก็มีความสุขในการเล่นมีลุ้นในการตีนี่สำหรับคนเล่นออกกำลังกายเป็นกีฬานะถ้าเป็นการพนันก็มีลุ้นมีได้มีเสียมันก็เพลินเกิดความพึงพอใจก็ไม่เบื่อฟุตบอลก็เหมือนกันดูบอลมีลุ้นมีได้มีเสียสรุปตอนสุดท้ายก็หายนะพอลุ้นแล้วมีได้มีเสียมันก็ไม่เบื่อมีความพึงพอใจสนุกเราเป็นสุขกับการได้ดูนั่งธรรมะคล้ายๆอย่างนั้นแหละแต่ว่าเป็นฝ่ายดีฝ่ายสว่างที่ยกตัวอย่างนั้นว่าฝ่ายมืดสังเกตนะลูกนะสังเกตนะไม่ว่าเราจะวางใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7เลยทีเดียวก็ได้หรือวางจากฐานที่ 1 2 3 4 5 6ดูตรงนี้ไม่ว่าจะนึกเป็นภาพหรือไม่เป็นภาพก็ตามสมมุติไม่เป็นภาพเราวางอารมณ์อย่างนี้ทำความรู้สึกอย่างนี้พึงพอใจไหมสังเกตตรงนี้ก่อนพึงพอใจไหมถ้าพึงพอใจมันก็ไม่เบื่อในการนั่งจะนั่งไปนานแค่ไหนก็ได้แม้ไม่เห็นอะไรเนี่ยนั่งไปนานแค่ไหนก็ได้ไม่เบื่อเลยแถมมีความรู้สึกว่าหมดเวลาเร็วด้วยซ้ำไปอย่างนี้ใช้ได้หรือถ้านึกเป็นภาพนึกอย่างนี้แล้วมันไม่กดลูกในตาไม่เพ่งไม่จ้องไม่บังคับใจรู้สึกสบายแม้บางครั้งเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างนั่งแล้วรู้สึกหน้ายิ้มเบิกบานมีความพึงพอใจเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ไม่คำนึงถึงไม่ห่วงเรื่องอะไรทั้งสิ้นในโลกไม่ให้ความสำคัญต่อสิ่งใดนอกจากดวงหรือองค์พระ
หรือสิ่งที่เราคุ้นเคยมีความยินดีที่จะอยู่กับสิ่งนี้แค่นี้เท่านั้นรู้สึกสบายๆพึงพอใจตรงนี้แหละที่ทำให้ไม่เบื่อถ้ารู้สึกว่านั่งแล้วไม่เบื่อถูกวิธีอย่างนี้ทำเรื่อยไปนะลูกนะแต่ถ้าเบื่อนั่นแสดงว่าเริ่มผิดวิธีแล้วเริ่มลุ้นเริ่มเล่งเริ่มเพ่งเริ่มจ้องเริ่มไม่ถูกวิธีลืมตาเลยนะลูกนะลืมตาเลยลืมตาแล้วหายใจสบายๆดูโน่นดูนี่ดูดวงแก้วดูองค์พระดูหลวงปู่ดูคนใหญ่ดูทิวทัศน์ดูอะไรก็แล้วแต่ให้มันหายเบื่อหายเซ็งหรือไม่ก็ลุกขึ้นไปเดินล้างหน้าล้างตาให้มันหายเบื่อหายเซ็งให้มันสดชื่นพอมันรู้สึกว่ามันสบายใจมีอารมณ์อยากนั่งเอากลับมานั่งใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆตรงนี้แหละสำคัญนะวางนิ่งๆอย่าให้ลูกในตาหนักนิ้วอย่ากระดกไหล่อย่ายกท้องไม่เกร็งสบายไม่คาดหวังอะไรทั้งสิ้นอยากจะวางใจนิ่งๆอย่างเดียวเป็นหนุ่มอารมณ์เดียวสาวอารมณ์เดียวเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาอารมณ์เดียวอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายไม่ให้เบื่อเลยทำได้ไหมลูกนี่ทำได้ไหมต้องทำให้ได้นะลูกนะอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวจะดีเดี๋ยวมืดมืดมิดเราก็มีสิทธิ์เข้าถึงทำได้ตรงนี้แหละหัวเรียวหัวต่อจำให้ดีทีเดียวนะจำแล้วก็ทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้ลืมตาเลยดูโน่นดูนี่ถ้าเบื่อหน่ายเซ็งลุกขึ้นไปดูทิวทัศน์ล้างหน้าล้างตาสดชื่นเอากลับมาใหม่ท่านนั่งรวมกันก็ดูคนไหนเขานั่งดีแต่ดูท่านั่งเขานั่งดีนะอย่าไปดูหน้าดูตาโอ้คนนี้สวยจังคนนี้หล่อจังเดี๋ยวกิเลสมันฟุ้งนั่งไม่ติดให้ดูแค่ว่าแหมเขาคงนั่งดีนะตัวตรงตัวตั้งหลังพิงอากาศสงบนิ่งดูสิเขามีมือกี่มือ2 มือ10 นิ้วหันมาดูของเราเรา2 มือ10 นิ้วเหมือนกันเขาทำได้เราก็ต้องได้กลับมานั่งใหม่นะลูกนะมันนั่งนิ่งให้ใจสบายทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สมกับเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาที่เราลดอายุลงมาเป็นนักเรียนอนุบาลอยู่ในช่วงจังหวะชีวิตที่ไม่มีความคิดอะไรเลยจังหวะชีวิตที่ไม่มีความคิดอะไรเลย3 ขวบ 4 ขวบ 5 ขวบไม่มีความคิดอะไรเลยแล้วนั่งอย่างสบายธรรมะไม่หนีไปไหนมันอยู่ในตัวนั่นแหละทั้งดวงทั้งกายทั้งองค์พระอยู่ในตัวเรานะลูกนะไม่จะได้ไปอยู่โลกอื่นห่างจากปากช่องจมูกถึงศูนย์กลางกายฐานที่7แค่ศอกเดียวนี่แหละแล้วก็ค่อยฝึกไปถ้าเราเริ่มต้นด้วยความพึงพอใจไม่เบื่อจากความไม่เบื่อนี่แหละมันจะนำเข้าไปสู่ความสบายและสบายยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆใจมันก็นิ่งไม่ซัดสายแล้วเพราะมันสบายกายสบายใจใจสบายกายสบายมันก็นิ่งเฉยๆเดี๋ยวมันก็นิ่งในนิ่งในนิ่ง
นิ่งตรงไหนก็ช่างมันนะนิ่งไปก่อนนะลูกนะนิ่งไปก่อนเดี๋ยวสบายสบายเดี๋ยวจะสนุกกันใหญ่ความสว่างมันจะมามันจะไปมืดได้ตลอดชาติยังไงมันจะมาสู้คนทำความเพียรอย่างถูกวิธีได้อย่างไรมันต้องแพ้เราเพราะเรามีความเพียรและทำถูกวิธีเดี๋ยวก็สว่างขึ้นมาเลยอย่าลืมนะลูกนะสบายสบายจะได้ไม่เบื่อให้สบายนั่งหน้ายิ้มยิ้มอย่าให้ตรึกละเอียดให้แตะเบาเบาแตะแผ่วๆเดี๋ยวมันจะขยายโอ้สนุกกันใหญ่ตัวขยายใจขยายแสงสว่างขยายดวงแก้วดวงธรรมขยายใสบริสุทธิ์องค์พระขยายใสบริสุทธิ์เดี๋ยวก็เข้ากลางของกลางไปได้เองอย่างนี้นะลุงนะเราเหนื่อยเราง่วงเราเพลียนั่งแล้วมันจะตึงก็ปล่อยให้มันหลับอยู่ในกลางกายเมื่อยก็ขยับเบาๆฟุ้งหยาบก็ลืมตาแล้วก็ว่ากันใหม่ถ้าฟุ้งละเอียดไม่ต้องลืมตานะจ๊ะทำเป็นรู้แล้วไม่ชี้เดี๋ยวความคิดเหล่านั้นก็หนีหายไปหมดเลยให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยทุกคนนะลูกนะต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆ
สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเทนรคังพันธามิสัพพโสเตอัตลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหัสสพเพหิยาธิภิสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตตั้งใจกล่าวคำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตากันนะอันดมยังพุทธัสสะภะคะวะโตอุปภาคานามการังกโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายมาตามระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยนอบน้อมกราบไหว้บูชาด้วยดวงประทีปดอกไม้ของหอมพร้อมขอถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดและสวดมนต์ปฏิบัติธรรมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์เพื่อสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายขอให้ข้าพเจ้าและประชาชนทุกคนทั่วโลกรอดพ้นและปลอดภัยจากโรคโควิด -19 เป็นผู้มีความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเอาชนะอุปสรรคทั้งมวลให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐที่เลิศทั้งมนุษย์สมบัติทิพยสมบัติและนิพพานสมบัติให้ได้สมบัติอัศจรรย์ท่านใช้สร้างบารมีในปัจจุบันในชาตินี้เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิดถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ให้ได้เพศบริสุทธิ์บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิในครอบครัวธรรมกายให้เข้าถึงพระธรรมกายตั้งแต่ยังเยาว์วัยสามารถระลึกชาติได้ให้ได้สร้างความดีตราบชีวี
หมดสิ้นอายุไข ตราบชีวีหมดสิ้นอายุไข ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม บาปกรรมอย่าได้มาคล่ำคลาย บาปกรรมอย่าได้มากร่ำกราย ให้สามารถขจัดมารร้าย ให้สามารถขจัดมารร้าย ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ วิบากกรรมวิบากมาร วิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆ นานาในชีวิต อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ให้มาลายหายสูญ ให้มาลายหายสูญ บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป ครั้นละโลกแล้ว การละโลกแล้ว ให้ไปดุสิตบุรี ให้ไปดุสิตบุรี ในวงบุญพิเศษ ในวงบุญพิเศษ เขตของบรมโพธิสัตว์ เขตของบรมโพธิสัตว์ ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ธรรมอันใด ธรรมอันใด ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระเดชพระคุณหลวงปู่ และพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ และคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้บรรลุ ท่านได้บรรลุ ขอจงบรรลุธรรมนั้น ขอจงบรรลุธรรมนั้น ให้ความปรารถนาทั้งมวล ให้ความปรารถนาทั้งมวล ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผลสำเร็จ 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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ ทุกพระองค์ จงทุกประการเทิน จงทุกประการเทิน นิพพานปัจจโยโหตุ นี่ สัพเพสัตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา อาเวลา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อภยาปัชชา อาพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคา อานีคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์ ที่ท่านได้ทุกข์ ขอจงพ้นทุกข์ ขอจงพ้นทุกข์ ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้สุข ที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นอันทชะ ที่เกิดเป็นอันทชะ ที่เกิดเป็นชลาพุชชะ ที่เกิดเป็นชลาพุชชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมาอนุโมทนาบุญ จง
อนุโมทนาบุญ ให้ท่วนทั่วทุกตัวเทิน ให้ท่วนทั่วทุกตัวเทิน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมาสามิ ธัมมังนัมมาสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ด้วยอานิสงส์ที่ผู้มีบุญทุกท่าน ได้ตั้งใจสวดมนต์ปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา จงเป็นภาวะปัจจัยให้ทุกท่านได้เท่าถึงความบริสุทธิ์กายวาจาใจยิ่งขึ้นไป ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอายุขัยที่ยืนยาว ให้สมปรารถนาในการสร้างบารมีทุกอย่างทุกประการ ปฏิบัติธรรมะให้ได้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้บรรลุวิชาธรรมกาย ให้ได้ติดตามมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน สาธุสำหรับการถ่ายทอดสดพิธีเวียนทักษิณสวดธรรมจักรนั่งสมาธิแผ่เมตตาออนไลน์น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ในวันนี้ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ คณะกรรมการจัดงานขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณโอกาสนี้ครับสาธุ สัมมาสติสัมมาสมา